สวัสดีจ้าวันนี้เรามาออกนอกสถานที่น้องจะพามาดูเห็ดว่ามันออกหรือเปล่าแต่ว่าน้องจะให้ดูว่าอันนี้เหมือนดอกคือจังคล้ายๆดอกผักกาดบ้านเฮาจะเหลืองเต็มเลยเห็นปะน้องไม่รู้ว่ามันดอกอีหยังจ้าแต่ว่าใบของมันนะมันสิคล้ายๆใบอ่ะเดวิดใบของผักอันนี้น้องไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าน้องบ่แน่ใจแต่ว่าคล้ายๆกับใบของแรดิตจ้ะคล้ายๆกับใบของแรดิตเพราะว่าใบมันจะมีขนใบสิมีขนดอกงามๆจ้ะดอกเหลืองเต็มเลยแต่ก่อนจะเป็นทางเดินขึ้นตรงโน้นแต่ว่าเดี๋ยวน้องจะพาเข้าไปดูเนาะว่ามันเป็นแบบใดแต่ว่าน้องมาเก็บจ้ะเพราะว่าน้องโมรู้ว่ามันกินได้หรือบอเดี๋ยวน้องจะพาไปดูป่าเห็ดเฉยๆน้องก็เลยแบบว่าเห็นมันสวยๆงามๆก็เลยเล่าสู่กันฟังหลังจากนั้นน้องจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตวันนี้โทมัสไม่ได้มาด้วยเนาะเพราะว่าโทมัสบอกว่าไม่อยากมาด้วยเพราะว่าอากาศไม่ค่อยดีปานใดแต่ว่าข้างนอกอากาศดีมากจะอากาศวอร์มมากปะเดินน้องเห็นเห็ดหนึ่งดอกจ้ะน้องก็เลยแบบได้ยินเสียงอะไรจะได้ยินเสียงนกไหมเสียงนกจ้าน้องดูคนส่องผีเยอะหลังจากนั้นน้องได้ยินเสียงนกน้องก็กลัวหลังจากนั้นน้องไม่กล้าเข้าป่ามาหาเห็ดคนเดียวน้องก็เลยเอาเดวิดมาด้วยน้องเจอเห็ดหนึ่งดอกเจอแล้วเห็ด มาดูจ้ะได้ดอกเดียวแต่ว่าน้องจะไม่เก็บแต่ว่าน้องจะมาให้ดูว่ามีเห็ดมาที่นี่นั่นเห็ดเห็นมาจ้ามันเกิดแล้วนั่นเกิดแล้วเห็นไหมจ้าเห็ดเผิงจ้าน้องคิดว่าอีกไม่นานมันก็น่าจะเกิดนะน้องจะไม่เอาจ้ะอันนี้เห็ดเผิงจ้ะอันนี้เห็ดพึ่งเนยจ้ะเห็ดพึ่งเนยเห็ดพึ่งหวานเพราะท่านได้ออกตั้งแต่ว่าอันนี้เป็นเห็ดพึ่งเนยเนาะนี่จ้ะมันออกแล้วเดี๋ยวน้องจะเดินดูขึ้นไปอีกนิดนึงเดวิดเดี๋ยวว่าจะสำรวจว่ามันมีไหมถ้ามันมีหนึ่งดอกมันน่าจะมีอีกจ้ะโอเคน้องจะเอาไว้ที่นี่เนาะอันนี้เห็ดพึ่งเนยจ้ะไปเร็วๆเดวิดไปอุ้ยดีใจจ้ะน้องเห็นแล้วหนึ่งดอกโอเคเนาะป่านี้เป็นแมนเบิดเลยนี่จ้ะป่าเห็ดแมนเบิดเลยต้องดูดีๆเนาะป่าเห็ดป่าเห็ดนิวซีแลนด์สิบอกคือจังป่าเห็ดประเทศอื่นจ้ะป่าเห็ดก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้ะนี่อยู่เดินน้ำแบบว่าสวนสาธารณะได้เลยจ้ะมันสิอยู่แบบนี้แหละถ้าเป็นสวนของคนอื่นเราก็ไม่สามารถเข้าไปได้จ้ะอันนี้น้องเจอเห็ดจ้ะถ้ามันส่วนใหญ่ถ้ามีเห็ดแบบว่ามีเห็ดที่กินบ่ได้หรือว่าเฮาบ่แน่ใจนี่น้องคิดว่าเห็ดจะออกแล้วอันนี้เห็ดน่าจะเป็นเห็ดกินไม่ได้จ้ะนี่เพราะว่าบ่เคยเห็นเนาะนี่เห็ดกินไม่ได้อันนั้นก็จะเป็นเห็ดอะไรไม่รู้จ้ะเห็ดอันนั้นนั่นนี่คล้ายๆเห็ดบ้านเฮาเนาะแต่ว่าคือสิบ่แม่นจ้ะคล้ายๆเห็ดละโงกแต่ว่าบ่แม่นเห็ดละโงกจ้ะนี่แบบนี้จ้ะมันกินบ่ได้จ้ะแต่ว่าน้องคิดว่าอีกไม่นานเห็ดน่าจะออกเพราะว่าเห็ดตายเบียมันออกแล้วเพราะว่าตอนนี้ดินอยู่นี่กำลังสิชื้นหลังจากนั้นอากาศก็กำลังร้อนขึ้นเดี๋ยวมันก็จะมีเนาะน้องขยับมาใกล้ๆเดวิดอันนี้น้องไม่แน่ใจว่าเห็ดอะไรแต่น้องคิดว่าน่าจะเป็นเห็ดหูหนูจ้ะน่ะจะเป็นเห็ดหูหนูเป็นบ้านน่ะอันนี้กินได้จ้ะที่นิวซีแลนด์นี่กินได้ไหนดูเดวิดคุณไปเก็บมาให้น้องดูสิน้องขึ้นไปไม่ได้จ้ะเดวิดขึ้นไปให้หน่อยเก็บมาดูหน่อยมันช่วงนี้อากาศมันชื้นจ้ะเห็ดก็จะมีอะไรแบบว่าลายๆเนาะเห็ดหูหนูมันแห้งก็มีไปเก็บมาให้หน่อยน้องเก็บไม่ได้คุณไปเก็บมาให้ดูหน่อยไปมาเดี๋ยวน้องจะ น
เก็บยังไง ไม่ใช่ดึงออกมาสักอันหนึ่งนะโอ้มันหลายอยู่ตอนนั้นเดวิดหลายอยู่ดึงออกมาดูดิดึงมาดิหยิบมาเป็นยังไงเห็ดหูหนูสวยนะเก็บมาอีกเก็บมาอีกเก็บมาเยอะๆสิอ๋อคุณจะกินอย่าเอามาดูอย่าลองหูหนูใช่ไหมโอเคอันที่โตผมจะเก็บอันที่ยังไม่โตผมยังไม่เก็บโอเคไหนมาดูสิอันนี้คือเห็ดหูหนูจ้ะเห็ดหูหนูของฝรั่งแต่ว่าน้องไม่กินหรอกจ้าแต่ว่าน้องเก็บให้พี่ๆเบิ่งซื่อๆว่าเห็ดนิวซีแลนด์มันมีหลายชนิดแต่ว่าเห็ดหูหนูมันก็มีแต่ว่ามันคือสิกินบ่ได้ดอกจ้าเห็ดแต่ว่าเขาเอิ้นเห็ดหูหนูเนาะนี่เป็นจังซี่จ้านั่นแหละน้องเห็นเอียงแบบว่าเห็ดช่วงนี้มันก็กำลังสิแบบว่ากำลังสิออกแล้วก็เลยแบบว่าเห็ดให้เบิ่งซื้อแล้วก็มาสำรวจป่าพร้อมอันนั้นเป็นหยังเดวิดนี่อันนั้นก็เห็ดหูหนูคือกันคุณเก็บออกโอเคอย่าเราจะออกไปป่ะโอเคนะเดี๋ยวน้องจะขอตัวก่อนเพราะว่าตั้งแต่น้องดูรายการคนคนซองผีบอกกล้าเขามาในป่าผู้เดียวจะถามว่าป่ามันน่ากลัวไหมมันเป็นตะย่านจ้ะป่าเพราะว่าต้นไม้มันต้นใหญ่แล้วมันก็มืดแล้วมันก็นกกระลายมันก็ทำให้เราแบบว่าน่ากลัวเนาะน้องไปแล้วนะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนตอนนี้น้องไปหาเห็ดในป่าแต่ว่าน้องจะให้ดูว่าถ้าพี่ๆสังเกตทุกคนจะเห็นสปอร์ของเห็ดออกเห็นบ่จะมีควันจะมีควันเพราะว่าน้องเปิดไฟใช่ไหมหลังจากนั้นจะมีสปอร์ของเห็ดจ้ะมันจะมีควันออกตลอดเลยจ้ะเดี๋ยวน้องจะเก็บเนาะเพราะว่ามันมีสปอร์ขึ้นเห็นบ่ถ้าเห็นแสงไฟมันจะมีสปอร์นี่จ้ะเห็นบ่สปอร์ของมันจะสีขาวๆเห็นหรือเปล่าพี่ๆเห็นไหมโอเคประมาณนี้สีขาวๆเดี๋ยวแป๊บนึงเดวิดนี่ดีกว่านี่จ้ะสปอร์ของมันเนาะรุ่นนี้มันอาจจะหมดแล้วจ้ะเห็ดนางลมแต่ว่าน้องมีอีกเห็ดชนิดหนึ่งที่น้องอยากจะเสนอก็คือว่าเห็ดสีชมพูอันนี้จ้ะเห็ดสีชมพูน้องซื้อมาจ้ะเห็ดสวยๆเห็นบ่อันนี้50 เหรียญจ้ะที่น้องซื้อมาเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องจะเอาไปผัดจ้ะเอาไปผัดใส่กระเทียมใส่กับเนยแข็งใส่กับอะไรจ้ะน้องซื้อมาเนาะบอกน้องก็เลยแบบว่าอยากจะนำเสนอให้เบิ้งซื้อนี่แหละหลังจากนั้นน้องก็จะฉีดน้ำอันนี้อันสีขาวที่น้องซื้อมาก็คงจะหมดแล้วเล็กๆนี่ตามมือนี่เล็กๆนี่จ้ะมันกำลังออกนี่เล็กๆกำลังจะออกจ้ะเพราะว่าถ้าปล่อยไว้โดนเกินไปเดี๋ยวมันก็จะใหญ่เกินไปแต่ว่าน้องจะเก็บพรุ่งนี้เนาะนั่นแหละน้องก็เลยแบบว่าไปเก็บเห็ดน้องก็เลยแบบว่ามันมีดอกเดียวจ้ามันเป็นเห็ดพึ่งเนยน้องก็เลยแบบว่าพาไปดูเห็ดเฉยๆแต่ว่าเห็ดอันนี้ก็คล้ายๆอาจจะพันธุ์เดียวกันแต่ว่าสีบ่คือกันอันนี้จะเป็นสีชมพูแต่ว่าอันนี้จะเป็นสีฟ้าเห็ดชนิดเดียวกันหรือเปล่าเขาบอกว่ามันไม่อันนี้ต้มแต่อันนี้เขาบอกว่าต้องผัดอันนี้เขาบอกว่าต้องผัดเท่านั้นแต่ว่าอันนี้ต้องต้มกะสิคือคล้ายๆแบบว่าเห็ดนางรมบ้านเฮาแต่ว่าอันนี้มันก็ต้องเฮ็ดอาหารฝรั่งอย่างเดียวจ้ะเนาะโ
โอเคนะ น้องหัวกระไปอ่ะซูเปอร์มาเดี๋ยวน้องจะเอาอะไรมาให้ดูอีกกันหนึ่งน้องเห็นอะไรแปลกๆน้องก็แบบว่าอยากจะเล่าให้พี่ๆฟังเพราะว่านิวซีแลนด์ตอนนี้เขาจะไม่มีหลอดดูดแล้วแต่ว่าเห็นจูเลียโทรศัพท์บอกว่ามามีซื้อหลอดดูดเป็นอะไรนะเป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียมใช่ไหมมาให้ใช่ไหม เด็ก เป็นเหล็กใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวอากาศนิวซีแลนด์จ้ะเมื่อนี้ฝนตกบัดมือเลยแต่ว่าเดี๋ยวมันก็สว่างน้องได้อะไรมาแมนบอได้สตรอเบอรี่จ้ะ2 สตรอเบอรี่ออกแล้วแต่ว่าน้องเห็นว่าอากาศมันบดีน้องก็เลยแบบว่าบ่ได้พาไปมื้อนี้จ้ะเดี๋ยวน้องจะหาให้ดูมันจะเป็น กล่องนี้ใช่ไหมน้องซื้อพายมาจ้ะเพราะว่าวันนี้น้องจะไม่ทำกับข้าวจ้ะขี้ข้านเฮ็ดกับข้าวที่ไหนนี่ไงนี่จ้ะนี่อันนี้จะเป็นหลอดดูดจ้ะหลอดเดี๋ยวน้องจะแกะให้เบิงของจูเลียจ้ะปกติแล้วเขาจะไม่ชอบให้แกะสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่อะไร สวัสดีครับพี่ป้านานา อะไรอีกสบายดี สบายดีไหมครับ เป็นยังไงบ้างโทมัสใช่ครับ ใช่ครับประสันน้องจะให้จูเลียมารีวิวว่าเพราะว่านิวซีแลนด์เขาสิบมีเอาแกะให้ดูหน่อยสวัสดีค่ะสวยๆหรือยัง สวัสดีค่ะ นิวซีแลนด์มันสิบมีหลอด Do they not have plastic ones We now? have 50. Do they still sell them? Don't think so. No, they No. shouldn't. Yeah. They shouldn't. Bad for the environment. Yes. เขาสิบมีหลอดเป็นพลาสติกแล้วจ้ะหลังจากนั้นเพราะว่าพลาสติกมันไม่ดีต่อโลกร้อนหลังจากนั้นเขาก็เลยจะทำโลกสกปรก จะทำโลกสกปรก ไม่ดี โอเคแกะให้ And and the environment. Same no, thing and the sea animals. Yeah, fish And the turtles. and the turtles. They get them stuck in their noses. Oh my เห็นไหมบอกว่า Yeah. อันนี้เต่าอันนี้จะหลอดจ้ะหลอดดูดน้ำหลอดเอี้ยงกระซางจ้ะโอ้ได้กี่อันลูก17 เหรียญจ้ะ อันนี้กับ แพงจ้ะอันนี้ที่ล้างใช่ไหมลูก Yeah. อันนี้กับสตรอใช่ไหม ใช่ไปดูดต้องล้างก่อนลูก And the security ones. And ดึงออกมาเลยลูกดึงได้ and for cleaning. อันนี้ได้อันนี้หลอด อันนี้สำหรับที่ล้างลูกอย่าให้หายอันนี้ดี17 เหรียญจ้ะแค่นี้เอง แต่ว่าน้องก็เข้าใจนะเพราะว่ามันแพงแต่ว่ามันล้างได้ทำความสะอาดได้ น้องก็เลยแบบว่าเก็บเห็ดมาหลังจากนั้นน้องก็จะใส่ อันนี้ใส่ในตู้เย็นไว้ หลังจากนั้นน้องได้สตรอเบอรี่มา2 แพ็คเดี๋ยวคืนนี้เราจะทำบะจ่าแต่ว่าน้องบ่ได้พาไปเก็บจากมื้อนี้อากาศบ่ดีมื้ออื่นก็อากาศบ่ดีจ้ะก็เลยแบบว่าเล่าสู่กันฟังเฉยๆว่าไปทำอะไรมาสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ไหมพูดล่ะ I got those the other day for lunch. เห็นบ่ลูกใหญ่ไหมลูกใหญ่จ้ะพูดล่ะลูกใหญ่ไหมบ่เคยกินจักเทื่อชิมดูซิโอ้ยังไม่ได้ล้างเลยจ้ะโอเคเดี๋ยวน้องขอตัวนะ ว่าน้องไปลองไปเก็บเห็ดมาแล้วก็น้องก็ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตแต่ว่าบ่ได้เห็ดให้เบิ่งพวกคนหลายเดี๋ยวยังไงน้องก็ขอตัวขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ1 2 3สวัสดีค่ะบ๊ายบาย